ฉันก็ไม่เคยจะเปลี่ยวใจไม่เคยร้อนรนที่ยังไม่รักใครรู้เพียงอย่างเดียวปล่อยให้ชีวิตเป็นไปแต่แล้วใครหนึ่งคนก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเปลี่ยนนิสัยที่เคยชินก็คงไม่เอาแล้วทำไม่ได้อยากจะมีชีวิตที่มีเธอก็มีเพียงเธอคนเดียวที่ทำให้วันนี้ดูมีค่าฉันไม่มีอย่างคือจะต้องตามหาอยากจะใช้วันเวลาที่ฉันมีเดินไปกับเธอมีความสุขมากนะคะขอให้น้องเก๋และคุณสักมีความสุขมากค่ะมีความสุขมากนะคะมีหลานไวๆนะจ๊ะขอให้พี่เก๋มีความสุขมากๆค่ะครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วครับกับ Best Boy นะครับวันนี้ไม่ใช่รายการฟรีคิกออนไลน์ครับแต่เป็นงานมันแก่งงานของเพื่อนๆ เรานะครับกับคุณตรินนะครับกับคุณเก๋นะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับเพื่อนให้เพื่อนๆอวยพรกันทีละคนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากคนแรกก่อนแล้วนะครับมาเลยนะครับเอาครับเอาใครว่างครับรอคนว่างก่อนนะครับคนแรกนะฮะเชิญเลยครับขอช่วยอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้หน่อยนะครับเชิญเลยครับครับขอให้รักกันตลอดไปนานๆขอให้รักกันนานๆค่ะมีลูกมีหลานเยอะๆค่ะโอเคครับครับต่อไปครับเราไปดูคนต่อไปว่างไหมคุณว่างไหมช่วยอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยนะครับพูดเลยนะครับอวยพรแล้วเล่นวันช็อตอวยพรยาวเลยอวยพรมีความสุขมากพอแล้วล่ะ
เนี่ยเยอะแล้วจังรายการครีเอทมากเลยนะครับเราไปหาคนอื่นที่น่าจะครีเอทกว่านะครับคนนี้นะครับเจ้าใจธนาคารรู้ว่าจะครีเอทแค่ไหนนะในธนาคารต้องขอได้แล้วต้องขอร่ำให้รวยอยู่แล้วครับแน่นอนครับอวยพรให้ร่ำให้รวยนะครับด้วยตามด้วยแดดที่เดียวมาแล้วมีความสุขมากๆนะคะเช่นกันครับนะครับเอาไปคู่ให้เราหายนะฮะนี่ครับคนนี้ครับสาวที่สวยที่สุดในงานครับหล่อเว้ยรักกันไว้เธอเออใครได้แหละแม่งแต่ละคนนะครับนี่ครับคนนี้ครับเป็นนายทหารที่อยู่หน้ากล้องเว็บแคมนานที่สุดนะครับเชิญฮะช่วยพรวันเกิดบ่าวสาวหน่อยอวยพรวันเกิดเลยนะคะเฮ้ยเราแค่งานขอมีความสุขตลอดไปค่ะมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าของขวัญครับเมื่อกี้มาสักพักเหมือนพี่ปองนะฮะเดี๋ยวเราดูฮะมีคนไหนฮะนี่ครับคนนี้ครับคนที่สูงที่สุดนะครับในรุ่นนะช่วยอวยพรวันเฮ้ยงานแต่งงานหน่อยครับแค่สูงที่สุดอ่ะไม่ใช่นะตาดีอะไรด้วยอ่ะไม่ใช่เว้ยแล้วไงนะอวยพรอวยพรที่บ่าวสาวขอให้ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขนะครับเพื่อรักของผมทั้งคู่ผมรักเขาผมรักเขายังไงวะผมรักเขาแต่เขาไม่รักผมนะฮะคนนี้ครับคนนี้ครับแสบสุดนะคนนี้นะฮะอวยพรหน่อยครับชอบใส่ร้ายซึ่งกันและกันนะขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองสร้างบ้านใหม่ไวๆจะได้ไปอยู่ด้วยนะครับโอเคครับทางอำนาจครับฮัลโหลฮัลโหลในวาระนะครับครบรอบยังไม่ได้ครบรอบแต่งงานนะครับเป็นการแต่งงานของเพื่อนรักทั้งคู่นะครับคบกันมาจริงๆวันนี้คือเขาห้ามกันว่าห้ามแฉนะครับเพราะว่าแต่ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะครับรักกันนานๆแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ใหม่ขอให้เข้าใจกันรักน้อยลงแต่เข้าใจกันมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ดีนะครับไม่เป็นไรแต่อยู่ได้แต่ถ้ารักมากๆเดี๋ยวจะโกรธกันซะเปล่ารักน้อยจริงๆแล้วไม่จริงๆนี่คำนี้ใช้กับไอ้ศักดิ์มันนะครับไม่ใช่ผู้เล่นนะครับรักกันมากๆแล้วก็เข้าใจกันมากๆครับชีวิตคู่ขอบคุณครับโอเคยังมีอีกนะครับยังมีหลายคนเชิญทางนี้ครับยังมีอีกหลายท่านนะครับวันนี้เรามีแม่หมอมา1คนนะมาอวยพรด้วยนะครับไม่รู้ว่าแม่หมอเขาจะพร้อมอวยพรนะฮะแม่หมอครับช่วยอวยพรวันนี้หน่อยครับสำหรับคู่บ่าวสาวหน่อยฮะก็วันนี้เป็นวันที่รอคอยนะคะอยากได้คู่บ่าวสาวรักกันนานๆแล้วก็มีลูกเร็วๆอยากอุ้มหลานมากๆอยากแก่ๆตัวเล็กขอให้รักกันนานๆนะโอเคครับแล้วจากนี้ครับเรามีสาวตลาดหุ้นอีก1คนนะครับมาอวยพรด้วยนะขอเชิญอวยพรนะครับสาเก๋ก็ขอให้สักและเก๋มีความสุขมากๆในวันแต่งงานนะและที่สำคัญก็คือว่าเธอ2คนเป็นคู่แท้แล้วเพราะฉะนั้นต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งนะมีความสุขมากค่ะโอเคครับอีก1คนที่เตี้ยที่สุดในงานนะครับก็เอาไปเลยนะครับช่วยอวยพรนิดนึงขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะคะวันนี้ก็เพื่อนก็ตั้งใจช่วยเพื่อนเต็มที่แล้วหวังว่าจะมีเพื่อนคนต่อไปให้เราไปช่วยอีกอาจจะเป็นเธอโอเค see you จ้าได้ครับอีกคนหนึ่งครับผู้ที่ผมทำรถเขาพังหลายครั้งแล้วนะครับนั่งไปก็นั่งรถมันยุบตลอดนะครับเดี๋ยวช่วยอวยพรให้คู่บ่าวสาวนิดนึงนะครับครับผมก็ขอให้บ่าวสาวอยู่ด้วยกันตลอดไปยืดยาวมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับก็ดีใจมากๆครับที่เพื่อนได้แต่งงานครับโอเคผมว่าผมเก็บใกล้หมดแล้วเอาพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ไหมฮะแต่ทีมันหมดแล้วครับหมดแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปรอดูช่วงในงานต่อไปนะครับในช่วงหน้าครับครับโอเคก็พูดไม่ออกขอบคุณที่รับรักเราตั้งแต่7ปีที่ผ่านมาขอบคุณที่ตลอดมาเบอร์บักขอบคุณที่ทำดีทุกอย่างให้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่วันที่เราพบกันจนถึงวันนี้เราอยากบอกว่าเรารักเก๋มากทุกครั้งที่
ให้กับเรานะครับกับรายการมงคลสมรสของเราครั้งนี้นะครับอันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์แบบแค่กับอันนี้เราไม่คิดว่าจะลองได้ไม่ได้เตรียมเตรียมข้าวเขาเก็บไว้แน่ก่อน